ปัจจุบันมีเมืองโบราณที่เคยรุ่งเรืองหลายแห่งจมอยู่ใต้น้ำจนกลายเป็นซากอารยธรรมให้คนรุ่นหลังได้เรียนรู้ศึกษาและค้นหาความจริงและในวันนี้เราจะกล่าวถึงอารยธรรมจากเมืองโบราณ6แห่งที่พิสูจน์แล้วว่ามีอยู่จริงส่วนจะมีการค้นพบอะไรบ้างและตั้งอยู่ที่ไหนกันบ้างไปติดตามกันครับสนับสนุนโดยสถาบันมารุโชติโรงเรียนสอนการอาชีพเฉพาะทางอาชีพเรือสำราญและการโรงแรมเพียงคุณมุ่งมั่นเราพร้อมผลักดันสนใจติดต่อ0971597447 1. อาณาจักรใต้น้ำเฮราคลีออนอดีตเมืองท่าสำคัญอาณาจักรใต้น้ำเฮราคลีออนในอียิปต์เคยเป็นเมืองท่าสำคัญทางตอนเหนือของอียิปต์ที่ยิ่งใหญ่ในแถบทะเลเมดิเตอร์เรเนียนแต่ตอนนี้จมอยู่ก้นทะเลมากกว่า 1,200 ปีส่วนสาเหตุที่เมืองนี้ตกลงสู่ก้นทะเลนั้นคาดว่าเป็นเพราะเมืองนี้สร้างอยู่บนดินทรายและดินโคลนเมื่อมีแผ่นดินไหวจึงทำให้พังทลายลงในที่สุดการค้นพบสิ่งที่น่าสนใจประกอบด้วยวิหารโบราณรูปปั้นฟาโรห์ขนาดใหญ่และรูปปั้นเทพต่างๆซึ่งมีขนาดเล็กลงมานอกจากนี้ยังมีซากเรือ64ลำและสมอเรืออีกกว่า700ชิ้นซึ่งเป็นหลักฐานว่าเมืองแห่งนี้น่าจะเป็นเมืองท่าขนาดใหญ่มาก่อนส่วนรูปปั้นที่พบในเมืองนี้เชื่อว่าเป็นของฟาโรห์เน็กทาเนโบที่1ซึ่งครองราชย์ในช่วง378ถึง362ปีก่อนคริสตกาลเมืองเฮราคลีออนเคยมีการพูดถึงมาก่อนโดยนักประวัติศาสตร์ในสมัยกรีกโบราณนามว่าเฮโรโดโตสโดยอ้างว่าเฮราคลีออนเป็นเมืองที่เฮราคลิสหรือเมืองที่เฮอร์คิวลิสเหยียบเป็นที่แรกในอียิปต์นอกจากนี้เมืองเฮราคลีออนยังเคยถูกเฮเลนแห่งทรอยเดินทางมาเยี่ยมชมอีกด้วยแต่ตลอดเวลาที่ผ่านมาเฮโรโดโตสกลับถูกเชื่อว่าเป็นเพียงตำนานเล่าขานของคนสมัยก่อนเท่านั้นจนกระทั่งมีการค้นพบขึ้นมาจริงๆ 2. อาณาจักรพานาโกเรียเมืองศูนย์กลางการค้าอาณาจักรพานาโกเรียเป็นสถานที่ที่ใหญ่ที่สุดในกรีกโบราณเป็นเมืองบนคาบสมุทรทามานแพร่กระจายไปทั่วทั้งสองที่ราบตามแนวชายฝั่งตะวันออกของแหลมไครเมียบอสโปรันโดยในศตวรรษที่5เมืองแห่งนี้เติบโตขึ้นจากการค้าขายกับชาวไซเทียนและซินดีพานาโกเรียตั้งอยู่บนเกาะในหมู่เกาะโบราณโคโรคอนเดลมานิสระหว่างทะเลดำและไบรุสมาลติสครอบคลุมพื้นที่75เฮกเตอร์ซึ่ง1 ใน 3จมอยู่ใต้ทะเลช่วงต้นศตวรรษที่4ก่อนคริสตกาลอาณาจักรบอสโปรันกำลังขยายตัวได้เข้าปรับกลุ่มซินดิกาโตส่วนใหญ่รวมถึงกลุ่มโพลิสแห่งปานาโกเรียที่เป็นอิสระความสำคัญของเมืองนี้จึงเพิ่มขึ้นตามการลดลงของเมืองหลวงเก่าซึ่งตั้งอยู่บนฝั่งตรงข้ามของบอสโปรันในช่วงศตวรรษแรกพานาโกเรียก็ได้กลายมาเป็นศูนย์กลางหลักของอาณาจักรนี้เดิมเป็นเพียงเรื่องเล่าของชาวโรมันว่าในช่วง63ปีก่อนคริสตกาลที่นี่เคยเกิดเหตุจราจลครั้งใหญ่ประชาชนที่โกรธแค้นต่างลุกฮือขึ้นเผาทำลายเมืองจนราบซากเมืองนี้ถูกค้นพบอยู่ใต้ทะเลดำเขตประเทศรัสเซียแม้จะกู้ขึ้นมาได้บางส่วนแต่ซากเมืองโบราณกว่า1 ใน 3ก็ยังจมอยู่ซึ่งส่วนใหญ่ถูกฝังอยู่ใต้ผืนทรายยากต่อการขุดขึ้นมาที่นี่จึงได้รับการขนานนามอีกชื่อว่าเป็นแอตแลนติสแห่งรัสเซีย 3. แอตแลนติสซื่อเชิงเมืองในยุคราชวงศ์ฮั่นตะวันออกแอตแลนติสซื่อเชิงหรือ Atlantis of the East ในเมืองจีนเป็นเมืองโบราณอายุ 2,000 ปีจมอยู่ใต้น้ำมากว่า50ปีเพราะโครงการสร้างโรงไฟฟ้าพลังน้ำกั้นแม่น้ำซินอันเมื่อปี 1959 แอตแลนติสซื่อเชิงกลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่ในจีนที่นักท่องเที่ยวต่างต้องการไปชมโดยตัวซากเมืองอยู่ใต้ผิวน้ำที่มีความลึกลงไป40 เมตรและล้อมภูเขาอูซือหรือ5สิงโตคือเมืองซื่อเชิงหรือเมืองสิงโตซึ่งสร้างขึ้นในยุคราชวงศ์ฮั่นตะวันออกระหว่างปีค.ศ. 25 ถึง 200 ปัจจุบันพื้นที่ตรงนี้เป็นอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่ของมณฑลเจ้อเจียงมีชื่อเรียกว่าทะเลสาบเซียนเตาด้วยความที่เมืองสิงโตนี้ถูกหลงลืมมานาน53 ปีแต่ในตัวเมืองยังมีสิ่งปลูกสร้างในสภาพสมบูรณ์ทำให้เป็นที่น่าสนใจจากนักท่องเที่ยวทั่วโลกและกลายเป็นจุดดำน้ำที่น่าสนใจอีกแห่งหนึ่งของโลก 4. เมืองโอลุสเป็นเมืองโบราณที่เชื่อมโยงกับคโนสซอสเมืองโบราณโอลุสในประเทศกรีซสร้างขึ้นในช่วง800ปีก่อนคริสตกาลมีประชากรราว 30,000 คนแต่เพราะสร้างเมืองอยู่บนพื้นที่ดินที่อ่อนนุ่มไม่แข็งแรงเมื่อเกิดแผ่นดินไหวเมืองจึงทลายลงก้นทะเล
ปัจจุบันที่นี่เป็นแหล่งดำน้ำตื้นยอดนิยมของกรีซมีการพบเหรียญทองคำและวัตถุโบราณอยู่อย่างต่อเนื่องและสามารถมองเห็นซากกำแพงเมืองบางส่วนโผล่พ้นผิวน้ำได้อีกด้วยขณะที่นักโบราณคดีได้ค้นพบตำราโบราณภายในซากปรักหักพังที่เชื่อมโยงเมืองกับเมืองโบราณของคานอสซอสและเกาะโรดด้วยซึ่งปัจจุบันซากเมืองที่หลงเหลืออยู่มีเพียงแห่งเดียวที่มองเห็นได้คือฐานกำแพงบางส่วนที่กระจัดกระจาย 5. เมืองแคมเบย์แหล่งอารยธรรมก้าวหน้าในอินเดียเมืองแคมเบย์หรือในชื่อว่าคัมบัตในประเทศอินเดียเป็นเมืองเก่าแก่โดยมีอายุกว่า 9,500 ปีโดยเป็นเมืองที่ถูกค้นพบสถานที่ปรักหักพังใต้น้ำที่ชายฝั่งทางตอนใต้ของอินเดียเมื่อวันที่ 19 พฤษภาคม ปี 2001 โมริมาโฮนาโจชิรัฐมนตรีสหภาพแรงงานอินเดียเพื่อการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์แผนกวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีประกาศว่าซากปรักหักพังของอารยธรรมโบราณถูกค้นพบนอกชายฝั่งรัฐกุชราตในอ่าวคัมบัตอยู่ห่างจากชายฝั่งกุชราต 20 กิโลเมตรครอบคลุมพื้นที่ 9 กิโลเมตรและพบได้ที่ระดับความลึก 30-40 เมตรส่วนสิ่งที่ค้นพบประกอบด้วยเศษไม้เศษเครื่องปั้นดินเผาหินผุกร่อนซึ่งเดิมเรียกว่าเครื่องมือช่างกระดูกฟอสซิลและฟันสำหรับเมืองโบราณแห่งนี้ถูกพบโดยความบังเอิญในขณะที่กำลังมีการสำรวจมลภาวะของน้ำในอ่าวคัมบัตช่วงปี 2001 โดยตอนนั้นคาดว่าเมืองโบราณนี้มีอายุประมาณ 4,000-5,000 ปีแต่ต่อมามีหลักฐานชี้ว่ามีอายุถึง 9,500 ปีเมืองนี้จัดว่าเป็นเมืองที่มีอารยธรรมก้าวหน้ามากๆในยุคนั้นเพราะมีการสร้างระบบชลประทานท่าเรือและถนน 6. เบยีเมืองโรมันโบราณรีสอร์ทหรูในอิตาลีเบยีเมืองโบราณโรมันตั้งอยู่บนชายฝั่งตะวันตกเฉียงเหนือของอ่าวเนเปิลเป็นเมืองเก่าที่มีอยู่ตั้งแต่ 500-100 ปีก่อนคริสตกาลอดีตเคยเป็นเมืองที่ยิ่งใหญ่และมั่งคั่งไปด้วยเงินตราทั้งคาดว่าเป็นเมืองของเหล่าชนชั้นสูงในช่วงเวลานั้นขณะเดียวกันยังถือว่าเป็นเมืองโบราณที่เป็นดั่งดินแดนแห่งแสงสีและบ้านพักตากอากาศของชนชั้นสูงสมัยโรมรุ่งเรืองก่อนที่บางส่วนของเมืองจะจมลงใต้น้ำเนื่องจากเกิดการระเบิดของภูเขาไฟและการเคลื่อนตัวของชายฝั่งที่เหลืออยู่บนบกนั้นเป็นเพียงซากปรักหักพังส่วนอีกข้อสันนิษฐานกล่าวว่าในช่วงศตวรรษที่ 8 เมืองนี้ถูกกองกำลังกลุ่มนักรบจากซีเรียเข้าโจมตีชาวเมืองจึงต้องหลบหนีทิ้งเมืองเอาชีวิตรอดเมื่อผ่านไปนานเข้าที่นี่ก็ถูกน้ำท่วมสูงขึ้นเป็นระยะจนกระทั่งจมลงในที่สุดโดยที่ผ่านมากว่า 1,700 ปีที่เมืองนี้สาบสูญไปตำนานที่มีอยู่จริงแห่งนี้ถูกเล่าขานอีกครั้งเมื่อมีการค้นพบว่ามันจมอยู่ใต้น้ำทางฝั่งตะวันตกเฉียงเหนือของอ่าวเนเปิลส์ในประเทศอิตาลีปัจจุบันที่นี่จึงกลายมาเป็นแหล่งดำน้ำยอดนิยมแห่งหนึ่งของโลกและยังคงมีรูปปั้นโบราณที่ค่อนข้างสมบูรณ์หลงเหลืออยู่มากมีท่าเรือบ่อปลาบ้านของจักรพรรดิเนโรรวมถึงรีสอร์ทที่พักแบบโบราณมากมาย